นะครับตอนนี้นะครับก็ออกจากจังหวัดพะเยามาเจอพายุลูกเห็บที่ก่อนถึงอำเภอจุนนะครับตอนนี้สังเกตดูรถด้านหน้าผมนะครับจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากลูกเห็บตกอย่างหนักเลยนะครับนะครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหลังรถครับติดยาวเลยครับตอนนี้ฮะติดยาวเลยนะครับไปไหนไม่ได้นะครับเนี่ยครับลูกเห็บตกลงมาอีกต่อเนื่องพายุลูกเห็บตกนะครับตอนนี้ขยับขยื่นไปไหนไม่ได้โอ้โหอุ้ยเกณฑ์ใหญ่ขนาดเลยอ่ะอุ้ยถ้าลูกมันเกณฑ์ใหญ่ขนาดเลยดูที่บ้านไหนด้วยแต่โต๊ะซิรถกิ้งว่ะกดโต๊ะซิรถอ๋อกิ้งไม่กิ้งไม่ฮักปีนี้อ๋อฝาข้างซุ้มมาไปได้เลยโอ้ตอนนี้นะครับต้นไม้หักต้นไม้หักด้านหน้าเราเนี่ยครับทำให้รถด้านหน้านะครับติดยาวเลยนะครับตอนนี้ติดขวางทางจราจรรถติดยาวเลยนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะลูกเห็บยังตกอย่างต่อเนื่องนะคะประมาณ20 กว่านาทีได้ละ